พี่ส้มดูสิหมาตัวนี้มันกำลังแดกเขากระโดงมึงก็ต้องทำใจอ่ะถ้ามึงยังยอมหมาเพราะหมานะดูทรงแล้วจะเป็นหมาจรจัดนิสัยหมามันชอบแดกไปเรื่อยพูดยังไม่ทันขาดคำพี่ดูสิดูมันกำลังไปแดกตึกสตง.โอ้ยมึงกูว่าพังแน่พังเรียบร้อย มันแดกตึกสตง.จนพังดูท่าทางแล้วน่าจะยังไม่อิ่มเฮ้ยมันไปไหนวะน่ะกูว่ามันไปสกายไนน์แล้วเราควรทำยังไงก็ได้แต่ทำใจไงนอกจากทำใจเราทำอะไรได้บ้างถ้าอยากกำลับหมาวันที่8กุมภาเข้าคูหากากบาทคำว่าเห็นชอบย้ำอีกครั้งเข้าคูหากากบาทคำว่าเห็นชอบหลังจากนี้ต่อไปเราจะมีโซ่ประชาธิปไตยเอาไว้ล่าหมาเวลามันจะไปกัดจะไปแดกของใครเราก็มีโซ่เอาไว้ล่ามันจะไปนู่นแล้วเราก็ดึงมันไว้ไงด้วยโซ่ประชามติถ้าคุณไม่แก้ระบบแย่แน่นอนถ้าอยากกำลับหมาเข้าคูหากากบาทคำว่าเห็นชอบอย่าหาว่าพวกเราไม่บอกนะ